เมื่อเราปั้นกระป๋องน้ำอัดลมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ผมจะมาสอนการทำ UV Unwrapping นะครับวิธีการง่ายๆก็คือในงานประเภท Hard Surface เวลาเราจะ Mark Seam นะครับให้เรา Mark Seam ตรงที่เป็น Sharp Edge นะครับผมเริ่มจากตัวกระป๋องตัวนี้นะครับง่ายๆเลยตัว Sharp Edge หรือว่าตัวที่จะเป็นจุดตัดแบ่งนะครับ ผมเลือก2อันนี้คลิกขวานะครับ Mark Seam เสร็จแล้วเราก็มาดูนะครับมีจุดตรงไหนที่เป็น Sharp Edge อีกนะครับ2จุดนี้แล้วก็ Mark Seam ไปนะครับต่อมาด้านในก็เป็นจุดนี้เราก็ Mark Seam ไปเสร็จแล้วสิ่งที่เราต้องทำเพิ่มเติมนะครับเราจะกาง UV มันออกมานะครับเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมนะครับเพื่อที่เราจะเอาลาเบลมาวางนะครับที่เราทำเอาไว้ผมก็ต้องกำหนดจุดตัวนี้เพื่อเป็นจุดตัดนะครับการมาร์คซีมเราจินตนาการเหมือนกับเราตัดเสื้อผ้านะครับช่างตัดเย็บเสื้อผ้าเขาก็จะตัดเสื้อเป็นชิ้นแบ่งออกมาเขาจะมีแพทเทิร์นของเขาอยู่แล้วนะครับอันนี้เหมือนกันเลยการทำ UV Unwrap ก็คือการ Mark Seam ในส่วนที่เราต้องการจะกางมันออกมานะครับเสร็จแล้วเข้ามาใน Face Mode นะครับแล้วก็คลิกขวานะครับ UV Unwrap Face นะครับ Unwrap แล้วก็ Minimum Stretch นะครับมาที่แถบ UV Editing นะครับเราก็จะได้ UV ขึ้นมาแล้วนะครับเสร็จเรายังเอาไปทำต่อในโปรแกรม Illustrator ไม่ได้เพราะว่าเห็นได้ชัดนะครับตัว UV ตัวนี้มันมีการ distort นะครับผมจะลองนะครับเวลาเรา Mark Seam เสร็จแล้วเราสามารถเลือกกด Face แล้วก็กดปุ่ม L เราก็จะเลือกแค่ตัวนี้นะครับผมลองดูว่ามันจะใช้ได้ไหมProject Cylinder อย่างเงี้ยอย่างนี้ได้นะครับ เราต้อง Mark Seam ให้เวลาเรากางออกมาเนี่ยต้องให้มันเป็นแผ่นเรียบแบบนี้นะครับเราก็เสร็จแล้วผมเลือกทั้งหมดนะครับแล้วก็ UV Average Iceland Scale นะครับจริงๆแล้ว UV ตัวนี้อาจจะทำงานต่อยากนิดนึงเพราะว่าเราต้องลองเอาอาร์ตเวิร์กนะครับมาวางไว้ดูเพราะบางทีเนี่ยการผมทำให้ดูนะครับการขยายผมกด S แล้วก็สเกลในการ X นะครับบางทีการขยายแบบนี้เนี่ยก็อาจจะดีกว่านะครับโอเคแต่ว่าผมลองทำแบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับเมื่อเราได้ UV เสร็จแล้ววิธีการเช็ค UV นะครับว่ามันออกมาดีหรือไม่ดีนะครับให้เรามาที่ Shader Editor แล้วก็ปรับมาเป็นViewport Shading เป็นตัว Material Preview นะครับเสร็จเราก็เพิ่ม Material เข้ามานะครับแล้วก็ใช้ Node Wrangler นะครับกด Ctrl T นะครับในการเพิ่มโหลดเข้ามานะครับแล้วเราลองกด New นะครับเสร็จเป็น UV Grid นะครับเราอาจจะเปลี่ยนชื่อก็ได้เป็น UV นะครับเราก็จะได้ UV ออกมาเป็นแบบนี้นะครับเรียงออกมาถามว่าผมโอเคไหมจริงๆแบบนี้ก็เอาไปใช้งานได้นะครับแต่ดูนะครับกริดตัวเนี้ยมันจะมีอาการยืดนะครับเรากลับมาที่แถบ UV Editing อีกครั้งเราสามารถลองส
สเกลดูอย่างที่ผมบอกเห็นไหมครับบางทีการกางมาเนี่ยมันจะได้ UV ที่สวยกว่านะครับวิธีการดูว่ามันยืดไม่ยืดเพราะว่าตัวตารางกริดตัวนี้เนี่ยมันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสอยู่แล้วนะครับอันเนี้ย UV อันเนี้ยมันมีอาการยืดเราก็ต้องปรับให้มันใกล้เคียงกับสี่เหลี่ยมจัตุรัสมากที่สุดนะครับก็คือลดอาการยืดของมันนั่นเองนะครับเสร็จเราก็เอามาวางไว้ตรงนี้ส่วน UV อื่นเราสามารถกด Pack Iceland ได้นะครับแล้วก็margin ตัวนี้คือระยะห่างระหว่าง UV นะครับเราอาจจะเซตเพิ่มขึ้นมาสักหน่อยวิธีการ Export UV Layout นะครับให้เรามาที่ตัวเมนู UV แล้วก็กด Export UV Layout มาดูที่มุมขวานะครับ Export เราปรับเวลาเลือกนะครับสามารถใช้เป็น PNG ได้เราแค่จะเอาตัว Layout เนี่ยไปวางในโปรแกรม Illustrator เฉยๆนะครับตัวไซส์เนี่ยถ้าเราอยากได้ขนาดไหนเราก็ตั้งไปได้เลยนะครับอันนี้คือเป็นโปร่งใสนะครับลองปรับดูได้นะครับแล้วก็เซฟออกมานะครับเราก็ตั้งชื่อเป็น UV นะครับเมื่อเราจัดการ UV ของตัวกระป๋องเสร็จเรียบร้อยเราจะมาต่อกันที่ฝานะครับตัวฝานี้ไม่มีอะไรยากเลยครับก็ทำเช่นเดียวกันเราอาจจะมาที่เมนู select แล้วก็เลือก sharp edge นะครับถ้าตัว edge ตัวไหนเนี่ยอาจจะมีคำว่า sharp edge เนี่ยเราสามารถตั้งได้ว่าจะให้มัน sharp edge ที่กี่องศานะครับผมลองปรับเป็น45องศานะครับหรือว่าอาจจะปรับเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันจะโดน select เข้าไปด้วยหรือว่าจะเป็น90องศาก็คือเป็นมุมแต่อันนี้มันเยอะเกินไปนะครับผมปรับแค่ที่60องศาแล้วกันอันไหนที่ไม่เกี่ยวข้องแล้วก็ deselect ออกไปนะครับตัวนี้ก็ mark seam ได้เลยนะครับมาที่ face mode ปรับเป็น UV editing นะครับเราก็กด UV unwrap อันนี้minimum stretch เหมือนเดิมนะครับเราก็จะได้ UV ออกมาตัวนี้ไม่ยากเพราะว่ามันเป็นแค่วงกลมแล้วไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นแค่ลายของอลูมิเนียมนะครับผมไม่จำเป็นต้องตัดแบ่งเพื่อที่จะstretch ตัว UV ให้มันเป็นแนวตั้งคือเป็นชิ้นเดียวไม่ใช่วงกลมเนี่ยบางครั้งไม่จำเป็นผมก็ปล่อยไปแบบนี้ได้เลยผมก็แค่เลือกทั้งหมดแล้วก็ average Iceland scale นะครับแล้วก็ pack Iceland แล้วก็ใช้ค่าเดิมได้เลยนะครับมันก็จะแพ็คให้ออโต้นะครับต่อมาก็เหลือตัวหูเปิดนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ select sharp edge นะครับเราก็ดูอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับแล้วก็ deselect ออกไปแล้วก็เช็คนะครับแล้วก็ mark seam แล้วก็unwrap นะครับเราก็จะได้อันนี้มาแล้วไอ้ตัวนี้ก็โอเคไม่เป็นไรเพราะว่านี่มันเป็นดีเทลเล็กน้อยๆเวลาเราเรนเดอร์ไกลๆเนี่ยมันยังไงมันแทบไม่เห็นอยู่แล้วนะครับผมก็เลยจะไม่ซีเรียสตรงจุดพวกนี้จะไปซีเรียสแค่ตัวกระป๋องเองเพราะว่าเราต้องการเอาลาเบลมาวางเนี่ยเราต้องจัด UV ให้ดีๆนะครับโอเคส่วนตัวหมุดก็ง่ายๆก็แค่ Mark Seam บนล่าง2อันนี้พอนะครับเราก็จะได้ UV ออกมาแบบนี้นะครับพวกนี้ไม่จำเป็นต้อง Export เพราะว่าไม่ได้ใช้งานนะครับเมื่อเรา Export UV Layout ออกมาแล้วนะครับเราก็จะนำมาวางในโปรแกรม Illustrator ซึ่ง
โปรแกรม Illustrator นั้นเราก็สามารถสร้างตัวอาร์ตบอร์ดนะครับให้เท่ากับตัว UV Layout ได้เลยนะครับหลังจากนั้นผมก็แยกเป็นเลเยอร์นะครับUV Layout จะอยู่ด้านล่างนะครับส่วน Label นะครับผมจะวางไว้ด้านบนเวลาวางนะครับก็วางให้คลุมนะครับแต่ว่าอย่าให้มันเลยออกมานะครับผมขอบอกนิดนึงตัว UV Layout ตัวนี้ผมมีการปรับแก้จากเดิมนะครับมีการตัดส่วนด้านล่างออกไปเพราะว่ามันเป็นส่วนเกินนะครับฉะนั้นในส่วนด้านล่างเนี่ยจะมาอยู่ตรงนี้แทนนะครับเมื่อเราวางเสร็จเรียบร้อยนะครับก่อนที่เราจะ Export ออกเป็นไฟล์ JPEG หรือว่า PNG นะครับให้เราปิดลูกตานี้ออกไปก่อนนะครับแล้วเราก็ Export เป็นไฟล์แบบนี้ออกไปได้เลยนะครับในการนำตัว Label นะครับที่เราจัดวางโดยมี UV Layout เสร็จเรียบร้อยเราก็แค่ใช้โหนดเดิมนะครับแล้วก็เปลี่ยนนะครับตัว UV นะครับเอามาลงจะเห็นได้ว่าตัว UV ตัว Label นะครับมันวางได้พอดีนะครับมาดูที่ UV Editing จะเห็นไหมครับตัวนี้จะวางได้พอดีเลยเพราะว่าเราใช้ UV Layout เป็นตัวแบบนะครับในโปรแกรม Illustrator ยังไงมันก็ตรงอยู่แล้วนะครับเราก็แค่ดูว่าตัว Artwork มันโอเคไหมมีอาการ Distort อะไรไหมนะครับถ้ามันมีอาการ Distort ให้เราย้อนกลับมาดูตัว UV Grid นะครับว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสดีไหมนะครับอันนี้คือวิธีง่ายๆนะครับอันดับถัดไปนะครับก็จะเป็นการปรับตั้งค่านะครับว่าอยากจะให้พื้นผิวเนี่ยมันออกเป็นยังไงตัวนี้เป็นกระป๋องน้ำอัดลมก็อาจจะมีพื้นผิวมีฟีลลิ่งเป็นเมทัลลิกอยู่บ้างนิดหน่อยนะครับเวลาเราดูนะครับเราก็เปลี่ยนตัวRender Engine เป็น Cycle นะครับเราก็จะได้ดูว่ามันโอเคไหมวันนี้ไม่ต้องทำอะไรมากมายนะครับเสร็จผมจะไม่ให้ดูไอ้ตัวที่มันเป็นสีดำหมายความว่ามันไม่มี texture อยู่เราก็แค่เลือกนะครับเรากดนะครับอันนี้เรามาร์กซีนไปแล้วก็ง่ายๆนะครับหรือว่าเราจะนี่ก็ได้แล้วก็กด Ctrl I มันก็จะเลือกตัวที่เป็นพื้นสีดำให้นะครับมาที่แถบ Material นะครับบวกเพิ่มไปนะครับแล้วก็ Assign ไปนะครับแล้วก็กด New นะครับ Material ตัวนี้อาจจะเป็นอลูมิเนียมก็ได้นะครับง่ายๆก็คือเป็น Metallic กด Assign ไปก่อนแล้วก็มาดูนะครับมาดูว่ามันเป็นยังไงถ้าอยากให้เหมือนจริงนะครับเราก็เอาภาพ reference มาเทียบว่าสีมันเป็นยังไงนะครับไอ้ตัวนี้ผมจะทำเป็นแบบง่ายๆไม่ได้มีใส่ลวดลายเพิ่มนะครับเวลาเราจะใส่อะไรเพิ่มเนี่ยลองไปศึกษาดูว่าตัวอลูมิเนียมเนี่ยในตัวของโนดเนี่ยต้องต่ออะไรบ้างนะครับอาจจะมีเพิ่ม noise ผมอาจจะเพิ่ม noise texture ขึ้นมาก็ได้นะครับเพิ่มมาแบบนี้แล้วก็เพิ่ม bump node นะครับต่อ normal นะครับแล้วก็อาจจะปรับนะครับสเกลตัว strength อาจจะปรับน้อยลงมานะครับ
ประมาณนี้ปรับให้ดูกันคร่าวๆนะครับแต่ใน Tutorial ของช่องต่างประเทศจะทำได้ดีกว่าผมนะครับอันนี้ทำให้ดูแบบเร็วๆแล้วกันก็ง่ายๆศึกษาลองค่อยๆศึกษาไปนะครับไม่ได้ยากอะไรวิธีการทำ Material นะครับด้านบนอันนี้ก็ง่ายเลยเพราะทุกอย่างเนี่ยมันเป็นอลูมิเนียมอยู่แล้วนะครับก็เปลี่ยน ได้แล้วนี่เราก็จะได้แล้วนะครับแล้วเราก็ดูความเรียบร้อยว่ามันมีอะไรที่ต้องปรับแก้เพิ่มไหมนะครับสำหรับแบบฝึกหัดนี้ทุกคนก็น่าจะเข้าใจคอนเซปต์ของการทำ UV Unwrapping กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งมันไม่มีอะไรยากเลยสำหรับงานประเภท Hard Surface นะครับถ้ามันเป็นงานพวกออร์แกนิกมันอาจจะยากนิดหนึ่งอย่างเช่นเป็นรูปเป็นทรงกลมอย่างเงี้ยเราอาจจะต้องunwrap ใช้เทคนิคอื่นๆแต่ว่าถ้าเป็นงาน Hard Surface ที่มีขอบมี Sharp Edge ดูง่ายๆอยู่แล้วเนี่ยเรามาร์กซีนที่ Sharp Edge ได้เลยนะครับแล้วค่อยมาปรับแก้ไขซีนในส่วนที่เราอยากจะให้มันดีขึ้นทีหลังนะครับอ่าในวิดีโอหน้าเดี๋ยวผมมาสอนการเรนเดอร์แล้วก็อาจจะมีการใช้ลูกเล่นสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อให้งานของเราเนี่ยออกมาดูน่าสนใจนะครับยังไงก็ติดตามกันได้นะครับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ